สวัสดีพี่น้องกองฝ่ายผู้ติดตามทางเพจ Facebook เสียงถึงเท่าเลยแชร์แนววันนี้พาพี่พาน้องขับรถขึ้นภูขึ้นผ้าขึ้นไปทางขุนมิ่งเมืองเลยขุนมิ่งเมืองไทยทางปูปาโปะคนพี่น้องสิไปเที่ยวน้ำตกเพียงดินอยู่ทัดกันกับขุนมิ่งนั่นละอยู่เขตบ้านท่างน้ำตำบลกวนปุอำเภอหนองหินจังหวัดเลยฮะแนวขี่รถไปขึ้นไปถึงภูทางผ้าวิวงามนี่เดี๋ยวนะถ้าให้เบิ่งก่อนนะวิวงามเก่งพี่น้องสองครอบข้างกันเป็นบ้านคนแน่ถัดจากบ้านคนก็สิเป็นป่าเป็นภูเป็นผ้าเบิ่งรีสอร์ทก็งามกว่ายอดเบิ่งรีสอร์ทเที่ยวผ้างามอันก่อนสิฮอดทางเขาขุนมิ่งนั่นเนี่ยเพราะอ่อนสอนคนได้จอดเบิ่งก็ตัวงามคักงามแน่อีบ่อีแม่เอ้ยเป็นตามันนอนลิ้นจากมือทะเลอ่อนสอนเนาะว่าหน้าผ้าน่ะไว้มักใหญ่งามเก่งพี่น้องโอ้ยอ่อนสอนให้ถ่ายมุมได้กะงามต้นส้นกำลังสิใหญ่โอ้อยากมานอนเบิ่งจากมือเด้อีบ่อีแม่เอ้ยหาเงินจากบางก่อนหน้าหนาวนี่ละเจอกันหน้าหนาวเขาเจ้ากะวานโอ้ยบรรยากาศดีพี่น้องไปโตลมหนาวหมอกกะงามตื่นเมื่อเช้ามาเบิ่งปู่เบิ่งผาเบิ่งหมอกขาวจานผ่านขึ้นสื่อขึ้นเสียงก็ทางคุณมิ่งเมืองไทยนะทางภาพไฟผ้างามนะแต่ว่าค่อยมื้อนี้ค่อยสิไปต่อค่อยจะเดินทางไปชมน้ำตกเพียงดินพี่น้องเนี่ยผ่านคุณมิ่งไปนั้นโอ้ยถนนนะริมถนนนะเป็นต้นสนงามเก่งนี่นะโอ้ยอดสอนให้พี่น้องอยู่ข้างทางกะไรงามก็ได้เบิดบ่จะเบิ่งต้นสนก็เป็นแถวเป็นแนวกันงามดีเก่งนี่นะหนทางไปน้ำตกเพียงดินก็อยู่ไม่ไกลจากคุณหมิงหรอกพี่น้องประมาณ1กิโลพุนาน้ำตกบ่ต้องขึ้นภูยากบ่ต้องปีนยากมันอยู่เพียงดินเขาเจ้าก็เลยเอิ้นว่าน้ำตกเพียงดินเพราะน้ำใสติงลิงโอ้ยเย็นจอยก็ลิ้นกระไรพี่น้องลงลิ้นกระไรมวนซืนกันพี่น้อง สนุกสนานเฮฮาแห่งยามหน้าฮอเนาะเขาเจ้าไปเล่นกันมวนซืนยามหน้าป้นกระนามลายบ่อันตรายพี่น้องบ่มืนบ่สั่นบ่สูงพอดีเที่ยวนี้นะไปเด้อน้ำตกเพียงดินเบิ่งบรรยากาศนำกันพี่น้องโอ้ยอ่อนสอนเก่งปานเมียงฟ้าเมียงสวรรค์นี่ล่ะค่อยว่าเที่ยวเมียงเลยนี่ก็ให้มันไกวก่อนอย่าไปเที่ยวห่างอื่นที่เฮาดูเมียงเลยนี่เฮาก็มองเที่ยวเองเต็งงามกระโดดน้ำตกกะงามภูเขากะงามไปขุนมิ่งเนี่ยไปภาพไฟผ้างามตำบลปอนภูได้เบิ่งฮอดภูได้เบิ่งฮอดน้ำบรรยากาศกระสุดยอดพี่น้องเอ่ยแล้วก็การอยู่การกินก็บ่แพงก็ไทยบ้านเฮาราคาไทยบ้านเฮานี่นะดีซอสดีเซ็ตก็บ่แพงเป็นตาพักเป็นตาเสาน้ำก็เป็นตาลิ้นมันอยู่ถึงภูถึงผ้าสะอาดก็ได้ไล่ผ่านทางได้นี่นะไปเที่ยวเด้อน้ำตกเพียงดินอำเภอหนองหินพี่น้องเอ๋ย